ได้ยินไหมได้ยินนะความจริงคลิปเนี้ยมันเราถ่ายไว้แล้วแหละแต่เสียงไมค์มันแตกนะ ก็เดี๋ยวมาวันนี้จะโอเคนะตอนนี้อยู่ในช่วงโฟนแคสเกมมิ่งวันนี้นะจะมาแคสเกมที่เรียกว่าสนุกแน่นอนเลยเกมแคส vs ด็อกว่าเกมแมวสู้กับสุนัขสงครามนะครับจะไปเล่นกันเลยทีนี้เด็กก็รับโปรแกรมนี้นะในโปรแกรมนี้โปรแกรมนี้โหลดมาไว้เป็นเพิ่มเสียงมีแคสลิสต์มาเดี๋ยวไปดูของเรากันไม่ต้องไปสนใจโอเคนะเข้ามาเลยก็จะเป็นหน้าแบบนี้ให้กดสตาร์ทตรงนี้ How to play ตึ้งตังอะไรก็อ่านไปนะแปลไม่เป็นทีนี้เห็นว่าคลิกและงูนี่ไม่รู้ว่าแปลอะไรนะเมาส์นี่แปลว่าเมาส์ที่เราใช้กดคลิกและคลิกที่ปุ่มที่เมาส์แบบอะไรเลยโอเคนะไปเล่นกันเลย1 เพลเยอร์จ้าเอาแบบแม่ก่อนนะไปเพลเยอร์ดับนี่โดนไปเลยเจ้าหมาเจ้าแมวฉันโดนนิดเดียวแกถูกแน่นี่ไงแมวฉันเจ็บนะเจ้าหมาแกนึกว่าฉันไม่เจ็บแล้วเจ้าแมวแกต้องโดนนี่แมวฉันเจ็บนะเจ้าหมาขวางไม่โดนขวางไม่โดนนี่อ้าวแกตั้งหากที่ความไม่เลยโอ๊ยฉันเจ็บนะเจ้าหมานี่จะใช้นี่อ้าวกว้างไม่โดนเหรอเนี่ยอ้าวฉันจะตายเดี๋ยวนี่เนี่ยไม่โดนฉันหรอกฉันกว้างตาอ้าวกว้างไม่โดนสักอันหนึ่งแมวฉันเจ็บนะขวางไม่โดนขวางไม่โดนอันนี้น่าจะไม่โดนแมวแกกาฉันเจ็บนะเจ้าแมวแล้วแกนึกว่าฉันไม่เจ็บแล้วใช่ไหมนี่แหละนี่เนี่ยแมวฉันเจ็บฉันไก่มือหนูเลยเอาไปกินแมวฉันเจ็บนะฉันเข้าหัวโปกเลยเอาไปกินอ้าวกวางไม่โดนกวางไม่โดนกวางไม่โดนอ้าวกวางไม่โดนกวางไม่โดนอ้าวไปเลยทีนี้ฉันเจ็บนะเจ้าแมวแกต้องเจอนี่แน่เจ้าแมวหัวโปกไปเลยแมวกวางไม่โดนกวางไม่โดนเอาไปเอามาดูอุ้ยใครจะตายก่อนนี่แน่อ้าวไม่ตายอีกเหรอขวางไม่โดนขวางไม่โดนสุดท้ายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันจะกว้างโดนแน่เลย
กวางไม่โดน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 ทำไมมันไม่โดนนะปกติมันโดนนะแพ้แล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะคะคลิปนี้บ๊ายบายนะแพ้ไปเลยอะเกือบจะชนะแล้วบ๊ายบาย